Как только в Киев заявят о том, что готовы к такому решению и начнут реальный вывод войск из этих регионов, а также официально уведомят об отказе от планов вступления в НАТО, с нашей стороны незамедлительно, буквально в ту же минуту, последует приказ прекратить огонь и начать переговоры. สื่อของรัสเซียถ่ายทอดเมื่อวันศุกร์ประธานาธิบดีวลาดิเมียร์ปูตินได้กล่าวปาฐกถาร่วมกับเซอร์เกย์ ลาฟลอฟต่อเจ้าหน้าที่นักการทูตอาวุโสของรัสเซียระบุเงื่อนไขสำหรับการเจรจาสันติภาพยูเครนก่อนที่จะมีการจัดประชุมสันติภาพยูเครนในสวิตเซอร์แลนด์วันนี้โดยปูตินกล่าวว่ารัสเซียจะหยุดสงครามก็ต่อเมื่อยูเครนถอนกำลังออกจากสาธารณรัฐโดเนสสาธารณรัฐลูฮานเคอร์ซอนและซาโปริเซียทั้ง4ดินแดนที่รัสเซียประกาศผนวกดินแดนในปี 2565 ซึ่งขณะนี้เมืองหลวงของแคว้นเคอร์ซอนและซาโปริเซียยังคงอยู่ในมือของยูเครนจึงหมายความว่าปูตินกำลังเรียกร้องให้ยูเครนยอมยกดินแดนบางส่วนภายใต้การควบคุมเพื่อเป็นเงื่อนไขเบื้องต้นสำหรับการเจรจาอีกทั้งระบุว่ายูเครนต้องยกเลิกแผนการเข้าร่วมนาโต้อย่างเป็นทางการรัสเซียจึงจะหยุดยิงและเริ่มเจรจาทันทีพร้อมกับทิ้งท้ายว่ายูเครนจะต้องมีสถานะเป็นกลางไม่ฝักใฝ่ฝ่ายใดและปราศจากอาวุธนิวเคลียร์ลดกำลังทหารและเลิกอุดมการณ์นาซีด้านยูเครนซึ่งยืนยันว่าจะเจรจาสันติภาพก็ต่อเมื่อรัสเซียถอนกำลังออกจากประเทศเท่านั้นและออกมาโจมตีข้อเรียกร้องทันทีโดยประธานาธิบดีเซเลนสกี้บอกกับสถานีโทรทัศน์สกาย TG24 ของอิตาลีนอกรอบการประชุมสุดยอด G7 ว่าข้อความที่ปูตินส่งมาเป็นคำสั่งเผด็จการแบบเดียวกับที่ฮิตเลอร์ทำและว่าลัทธินาซีมาถึงแล้วส่วนกระทรวงการต่างประเทศของยูเครนกล่าวว่าข้อเรียกร้องนั้นไร้เหตุผลและแสดงให้เห็นว่ารัสเซียต้องการยึดครองยูเครนและทำลายล้างชาวยูเครนส่วนชาติตะวันตกก็ออกมาตำหนิรัสเซียเช่นกันในตอนท้ายของการประชุมนาโต้ที่กรุงบรัสเซลส์ลอยด์ ออสตินรัฐมนตรีกลาโหมสหรัฐกล่าวว่าปูตินได้เข้ายึดครองดินแดนของยูเครนโดยผิดกฎหมายจึงไม่อยู่ในฐานะที่สามารถกำหนดเงื่อนไขในการหยุดสงครามและในอิตาลีผู้นำ G7 ให้คำมั่นที่จะสนับสนุนยูเครนนานตราบเท่าที่จำเป็นทั้งนี้คำปราศัยของปูตินมีขึ้น1 วันก่อนการประชุมสุดยอดสันติภาพยูเครนที่จัดขึ้นในวันนี้ที่สวิตเซอร์แลนด์ซึ่งกว่า90ประเทศตอบรับเข้าร่วมแต่จีนไม่ตอบรับรัสเซียก็ไม่ได้ถูกเชิญและเกิดขึ้นในขณะที่ยูเครนกำลังถูกรัสเซียโจมตีอย่างหนักในช่วง2 สัปดาห์ที่ผ่านมาซึ่งปูตินกล่าวหาว่าการประชุมนี้เป็นเพียงกลอุบายเพื่อเบี่ยงเบนความสนใจขณะที่เพจการทูตและการทหารก็ได้วิเคราะห์ไว้อย่างน่าสนใจว่าปูตินมีการประชุมร่วมกับนักการทูตอาวุโสของกระทรวงการต่างประเทศรัสเซียปูตินมีแถลงการออกมาค่อนข้างยาวแต่ประเด็นสำคัญที่สุดก็คือเงื่อนไขการเจรจาสันติภาพยูเครนซึ่งใครก็ตามที่ตามข่าวจากสื่อต่างประเทศและ Open Source ต่างๆคงจะเห็นข่าวบ้างแล้วส่วนตัวผมค่อนข้างแปลกใจเงื่อนไขที่ปูตินแถลงมานั้นเป็นเงื่อนไขเดียวกับที่ตอนปลายปี 2022 สาระสำคัญคือให้ยูเครนถอนทหารออกจากแคว้นลูฮานโดเนสซาโปริเซียและเคอร์ซอนรวมถึงให้ยอมรับว่าทั้ง4แคว้นและไครเมียเป็นของรัสเซียนอกจากนี้ยูเครนต้องประกาศว่าจะดำเนินนโยบายเป็นกลางไม่เข้าร่วมนาโต้โดยภาพรวมก็คือนำเงื่อนไขจากการเจรจาสันติภาพที่อิสตันบูลช่วงต้นปี 2022 มาเพิ่มเรื่องผนวกดินแดน4แคว้นเข้าไปปูตินขู่ด้วยว่าถ้าครั้งนี้ยูเครนและตะวันตกยังไม่ยอมรับเงื่อนไขนี้อีกเงื่อนไขที่ปูตินจะเสนอในครั้งถัดไปจะแตกต่างจากเดิมแน่นอนว่าล่าสุดยูเครนและตะวันตกก็แสดงท่าทีปฏิเสธเงื่อนไขของปูตินซึ่งไม่ใช่เรื่องน่าแปลกใจเท่าไหร่อย่างไรก็ตามผมมองว่าปูตินคงได้คิดไว้อยู่แล้วว่าเงื่อนไขนี้จะถูกปฏิเสธเป้าหมายของปูตินน่าจะเป็นการป่วนการประชุมที่สวิตเซอร์แลนด์มากกว่าให้ประเทศที่เป็นกลางต่างๆที่ยูเครนและตะวันตกพยายามรวบรวมมาหนุนหลังฝ่ายตนเกิดความไขว้เขวและถ้าหลังจากนี้สถานการณ์ในแนวหน้าเปลี่ยนไปในแนวที่รัสเซียได้เปรียบเช่นกองทัพรัสเซียยึดพื้นที่ได้มากขึ้นยูเครนขาดแคลนทหารไม่สามารถเกณฑ์ทหารมาอุดแนวรบได้เพียงพอหรือตะวันตกเกิดปัญหาภายในประเทศมีการเปลี่ยนรัฐบาลที่เป็นมิตรกับรัสเซียมากขึ้นมาแทนที่รัฐบาลสายเหี่ยวชุดปัจจุบันถึงตอนนั้นรัสเซียก็อาจจะเรียกร้องเอาแคว้นคาคิฟมิโคลาเยฟหรือโอเดสาได้โดยไม่มีข้อคอรหาเพราะถือว่าเคยเสนอเงื่อนไขที่ประนีประนอมกว่านั้นไปแล้วแต่ยูเครนและตะวันตกปฏิเสธเองที่แน่
สิ่งที่เกิดขึ้นแล้วในตอนนี้คือรัสเซียสามารถชิงพื้นที่ข่าวการประชุมที่สวิตเซอร์แลนด์ที่จะมีขึ้นในวันเสาร์อาทิตย์นี้ได้แล้วเงื่อนไขที่ปูตินเสนอมาล่าสุดกลายเป็นประเด็นหนึ่งที่ประเทศต่างๆจะหารือกันประเด็นมีแค่เงื่อนไขของยูเครนเพียงฝ่ายเดียวอีกต่อไปมาร่วมสนับสนุนท็อปนิวส์นำเสนอความจริงได้แล้ววันนี้เพียงกดปุ่ม Super Thanks แล้วเลือกจำนวนเงินตามที่ต้องการได้เลยครับขอบคุณครับ